ต้นสโลว์อินโทรครับเพลงนี้อยู่ในคีย์ E flat minor นะต้นในสาย4ช่องที่6ลงมาสาย3ช่องที่3 6มีซ้ำอีก1ครั้งก็ดันเสียงแล้วคลายลงมานี่ก็จะมาเป็นพุทออฟ6ถอยไปช่องที่3ทำออนมา6สาย4ช่องที่6ลงมาอีกครั้งหนึ่งสาย3ช่องที่6 3 6 3ที่มาสาย4ช่องที่6 4สาย6 5ช่องที่6มาสาย4ช่องที่4ตรงนี้จะ2ครั้งเนี่ย6แล้วก็3 6 3ขึ้นมาใส่4ช่อง6 4ใส่5ช่องที่6มาใส่4ช่องที่4นี่ครับเดี๋ยวดูครับ2ชุดนะ6 3 6 3 6ช่องช่องที่3นะฮัมเบอร์ออดมา6มันออกมา3ใส่4ช่องที่6มาใส่3ช่องที่3ก็ขึ้นมาช่องที่6ถอยช่องที่3นะฮัมเบอร์ออนมา6แล้วพุลออฟมา3มา4ช่อง6ขึ้นมา4ใส่5ช่องที่6นั้นก็จะเปลี่ยนเป็นฟอร์มก็สไลด์มาสาย4ช่องที่6สไลด์มาช่องถึงช่องที่8สาย2ช่องที่6สาย4ช่องที่8สาย2ช่องที่7สาย4ช่องที่8จากนั้นลงมาช่องที่9มาสาย4ช่องที่8สาย2ช่องที่11ได้ขึ้นเสียงคลายลงมาสาย2ช่องที่9ตรงนี้จะย่ำอยู่สาย4ช่องที่8เนี่ยตรงนี้จะเป็น6 79สาย2ช่องที่11ดันขึ้นเสียงคลายลงมา9 9จากนั้นก็ขึ้นมาสาย3สไลด์มาถึงช่องที่10 11สาย2ช่องที่99ขึ้นมาใส่3ช่องที่11 2ช่องที่9 12จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นสาย2ช่องที่11ทำออนมา12แล้วพุทออฟมา11 9 11ต้นสโลกลางครับก็เหมือนช่วงอินโทรนะก็มาสาย4ช่วงที่6เหมือนเดิมสาย3ช่วงที่3 6มีซ้ำอีกครั้งและดันเสียงคลายลงมา6ถอยไปช่วงที่3ออกมา6ออกมา6สาย4ช่วงที่6มาสาย3ช่วงที่3 6แล้วถอยมา3 6 3ทำมาออนกับพุ่นออฟสาย4ช่วงที่6 3มาสาย4ช่องที่6 4สาย5ช่องที่6ลงมาสาย4ช่องที่4แล้วก็สไลด์จาก4ช่องที่6สาย4ช่องที่6นะครับสไลด์มา8 2ช่องที่6สาย4ช่องที่8 2ช่องที่7สาย4ช่องที่8 2ช่องที่9
ายสี่ช่องที่8ลงมาสาย2ช่องที่11ดันนิดนึงดังนั้นก็ขยับมาช่องที่12คุณออฟมา11 2ที่9จากนั้นขึ้นมาสาย3ช่องที่10 11 2ที่9สาย3ช่องที่11 2ช่องที่9 2ขึ้นมาสาย3ช่องที่10ถอยมาช่องที่8ทำมาออนมา10ทำมาออนคุณออฟแล้วถอยมาช่องที่6แล้วก็ทำมาออนมา8ประมาณนี้ครับนี่8ฮัมเบอร์ออน8 18ฮัมเบอร์ออนแล้วก็พุลออฟปล่อยไปช่องที่6แล้วก็ลงมาฮัมเบอร์ออนช่องที่8